ก็นี่ก็คือโปรเจกต์ควบคุมไฟ DC มอเตอร์24โวลต์เนาะก็คือเป้าหมายหลักๆก็คือใส่ไฟ24โวลต์เนาะไปควบคุมมอเตอร์แต่ว่าแรงจ่ายไฟแรงเดียวนี่สามารถแบ่งออกไปใส่2จุดก็คือจุดหนึ่งก็คือเอาไปใส่เลี้ยงมอเตอร์ส่วนอีกจุดหนึ่งเนาะเอามาใส่เลี้ยงพวกไมโครคอนโทรลเลอร์กับใส่เลี้ยงพวกจอพวกไฟที่เขาไปเลี้ยงสเต็ปวันสเต็ปเลยเนาะเขาเอื้อนdriver มอเตอร์เนาะตัวนี้เนาะเป็นรุ่น IBT ขีด2เนาะตัวนี้เนาะคือไฟจากนั่นเนาะ24โวลต์เนาะส่วนหนึ่งจะแบ่งเข้ามาหาให้ใส่เป็นไฟเลี้ยงมอเตอร์อีกส่วนหนึ่งจะแบ่งเข้ามาหาสติปดาวเนาะเพื่อแบ่งไฟ24โวลต์เนาะในที่นี้มันเขียนว่า26ถึงนั่นแหละเพราะว่ามันเขาเอาไฟสูงสุดของมันเนาะก็คือแปลงมาเป็น5โวลต์เนาะเพื่อเข้าไปเลี้ยงไมโครโคนโทรลเลอร์ตัวนี้เนาะกับภาคส่วนอื่นๆที่ว่าใส่ไฟ5โวลต์เนาะซึ่งว่าการควบคุม DC มอเตอร์ตัวนี้แบ่งออกเป็น2ระบบก็คือระบบแบบแมนนวลกับระบบแบบดิจิตอลเนาะเบิ่งแมนนวลแบบไหนสังเกตเบิ่งเมนูเนาะตัวนี้ก็คือเป็นระบบแบบดิจิตอลก็คือสมมุติเฮาใส่คลิกเซตทีเทิร์นเลฟเนาะโอเคเฮาก็สามารถกดปุ่มพวกนี้ควบคุมให้มอเตอร์หมุนได้เลยเนาะตามเปอร์เซ็นต์ถ้าเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดก็คือ 0% สปีดสูงสุดก็คือ 100% เนาะเบิ่งเฮาลองเพิ่มตัวนี้คือปุ่มกดเพิ่มมอเตอร์ก็จะเริ่มหมุนขึ้นซึ่งว่าตอนนี้อยู่ที่ 32% แล้วเนาะส่วนเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสังเกตเสียงที่ดีเอลตอนนี้เขาจิต80เนาะเพิ่มขึ้นอีกกดปุ่มนี่เนาะเพิ่มขึ้นโอเคสุด 100% ครับผ่อนลงปึ๊บตอนนี้ก็คือหมุนซ้ายมาเลยสังเกตเลยมันจะค่อยผ่อนลงหมุนไปทางซ้ายเนาะโอเคต่อมาเรือลงมาก็คือหมุนขวาเนาะคือกันสเต็ปคล้ายๆกันสปีดขึ้นกดปุ่มนี่กดปุ่มขึ้นเนาะมันก็สปีดขึ้นค่อยแห้งขึ้นเนาะโอเคมันออกมาหน้านี้โดยกลมมันก็มอเตอร์จะดับอัตโนมัติเนาะหยุดอัตโนมัติเรือลงมาเป็นแบบแมนนวลก็คือแบบมันนวดนี่เขาใช้ potential meter ตัวนี้เนาะเป็นตัวควบคุมนี่หมุนซ้ายเพิ่มขึ้นเพิ่มลงพอนขึ้นพอนลงโดยการใช้ potential meter ตัวนี้เป็นตัวกดปุ่มเนาะแต่ว่าพิเศษก็คืออยู่ในภาคส่วนของแบบมันนวดนี่เนาะมันจะหู้จำนวนรอบพร้อมว่าตอนนี้นี่มันหมุนจักรรอบต่อนาทีตอนนี้มันหมุนจักรฮอบเนาะมันจะบอกให้เฮาฮู้คร่าวๆเนาะโดยการที่มีเซ็นเซอร์นับฮอบอยู่นี่เนาะเป็นเซ็นเซอร์เข้าจำนวนฮอบเพื่อนับความไวของมันเนาะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,000 ฮอบต่อนาทีเนาะความไวของมันโอเคเนาะประมาณสำนี้ความสามารถของโปรเจกต์ควบคุมไฟDC มอเตอร์ควบคุมมอเตอร์ด้วยไฟ DC 24โวลต์เนาะประมาณนี้โดยการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เป็น Arduino Nano